ว่ากันต้องอกตั้งใจทุกท่านทุกคนถึงบรรดาทุกท่านมาร่วมกันหรือเป็นการที่เกิดอย่างหนึ่งในวันนี้ก็เป็นวันธรรมสวนาก็เป็นวันแปดธรรมตามประเพณีในทางพระพุทธศาสนาเป็นถือว่าเป็นวันสำคัญบรรดาทุกท่านที่จะเป็นผู้ใกล้ชิดต่อพระพุทธธรรมประสงค์จะต้องถือการประพฤติปฏิบัติเป็นการพิเศษทั้งสองอย่างเลยบรรดาทุกท่านทุกคนที่มีท่านอำเภอเป็นประธานตลอดจนถึงข้าราชการในคณะกรรมการอำเภอทุกฝ่ายการประชาชนทุกหมู่บ้านเขาถือสามารถแต่ดีแต่แสดงว่าเป็นพุทธบริษัทหรือเป็นบาสงฆ์วัดที่ขาใส่จิตต่อพระพุทธธรรมประสงค์เป็นผู้ที่มุ่งดีหวังดีในทางพระพุทธศาสนากันทุกรูปทุกนามที่ชื่อคำต่างๆซึ่งบรรดาทุกท่านเลยชัดขึ้นก็รู้สึกว่าเสร็จสิ้นเลยมันก็แรกไม่จนที่ให้ถึงที่สุดก็เรียกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตอนนี้ก็มีไปเป็นโอกาสที่จะแนะนำในด้านธรรมะมาฝากฝังไปแก้บรรดาทุกท่านทุกคนเพื่อรู้จักพยายามมาบ้านนี้ก็รู้สึกว่าหลายหน้าหลายตามาร่วมกันหลายคนแต่ว่าเจอแล้วมากกว่านี้ก็อยู่ทุกวันละแต่ว่านี่จะเมื่อหน่อยเนี่ยก็เป็นธรรมดาบางท่านบางคนก็ว่าให้ทักแต่นี่ว่าที่มาทำที่ทำกันจริงๆเลยทุกคนนี่จะเมื่อมากอันนี้ก็เป็นเหตุที่ให้เจ้าประสงค์ที่ว่ามันจะมากเลยก็ไม่ใช่ยิ่งดีและขออนุโมทนาน้ำบรรดาทุกท่านทุกท่านถึงเป็นข้าวเมืองอาจสามารถผมกับตูนเมืองว่าอาจสามารถจริงๆแต่ว่าอาจจะสามารถมีเรื่องอะไรจะไล่อีกหน่อยนึงอันนี้ก็เลยสามารถยังเป็นที่จะปฏิบัติแบบเหลือเวลาในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาเพื่อร่างกายกันได้ความและกันได้สติปัญญาทุกด้านแต่มีที่จะทำต่างๆยังสื่อทำกันเป็นข้อแรกจะเชื่อทับแสดงจนถึงพระพุทธธรรมประสงค์อันนี้ก็จะได้นำมาและแน่บอกวิธีการให้เจ้าบรรดาทุกท่านทุกคนโดยสาวกเข้าใจเรื่องวัตถุประสงค์ในการมากกระทั่งกรรมการเป็นอย่างว่าทั้งแล้วคือผู้ที่ตามจะไม่เคยไปรบมาหลายวันถ้ามีการแสดงตนถึงเรื่องพุทธธรรมประสงค์อันนี้ไม่เป็นวัตถุประสงค์หรือเป็นพุทธประเพณีไม่ได้เกินพุทธการเป็นการแสดงตนมาเป็นผู้นับพระพุทธนับถือพระพุทธธรรมประสงค์เป็นพระนะเป็นที่สิ่งที่อาศัยกันจริงจังเป็นที่ที่ใจอันนี้ถ้ามีผู้มีกระท่าเรียนใช้ในลัทธิประเภทนี้ในทางพระพุทธศาสนาแล้วจะต้องย่อมเป็นพุทธบริษัทหรือย่อมโมขอเกิดวิธีการเขาเป็นมาพิคัดดัดแต่งทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจของเขาให้เป็นไปตามแบบของธรรมะหรือตามแบบคำสั่งคำสอนของตนมีการจะเป็นผู้ใกล้ชิดต่อพระพุทธศาสนาต่อพระพุทธธรรมประสงค์แต่จะไม่ทำปฏิญาณตนถึงพระพุทธธรรมประสงค์ยังบรรดาทุกท่านทุกคนไม่ว่าตามเป็นแต่เรียกว่าที่นอกเหนือไปจากพระพุทธธรรมประสงค์ที่เป็นเทนะที่ถึงที่มาใช้ที่แท้จริงเนี่ยสมัยก็ว่าจะเขาบอกว่านี่แหละอันนี้คือเป็นแค่มาอายุเรื่องตัวเองถ้าใช้ในด้านข้างนอกเนี่ยก็จะไม่เป็นยังไงแต่ตรงนี้เป็นธรรมดาอันนี้คือเป็นตัวเป็นข้างจิตใจตัวเป็นข้างอาศัยไว้เป็นตัวที่จิตใจของเขาแต่มันไม่รักกันแค่นั้นแหละเราบอกวิธีการเพื่อการธรรมดาทุกท่านทุกคนแต่ในปฏิบัติในทางพุทธศาสนาแต่ไม่มีตัวว่าถึงเนี่ยมีว่าจะมีตัวผมตัวข้างจะได้ทำบุญพื้นท่านกันด้วยตามประเพณีและตามกันได้แต่ถ้าเช่นสามารถแต่จะทำกันไม่เรื่อยๆแต่ว่าจะเป็นพุทธหรือเป็นศาสนานั้นแต่ไม่มีการเสียสละกันด้วยเป็นธรรมดาเรียกว่าเป็นการสงเคราะห์การช่วยเหลือการสนับสนุนการเป็นสมเด็จเป็นจะทำกันด้วยไม่บรรดาศาสนาต่างๆแต่ว่าไม่พุทธศาสนาให้กับมีการกระทำแต่เดี๋ยวเป็นการทำบุญไม่ว่าถือต่อของเงินท่องต่างๆสิ่งของมีทั้งหมดเดี๋ยวให้กระทำกันดี
แต่ยังไม่เข้าใกล้ชิดถึงจะถูกกระทำประสงค์ที่เราไม่แต่นี่เป็นบางท่านบางคนลักษณะที่ยังได้หรือว่ามาขอเป็นคนมาเป็นขอว่าเป็นที่หลักหรือว่าเป็นครูที่ใจทั้งให้อันนี้เดี๋ยวยังได้เป็นคนเข้าใกล้ชิดแต่เดี๋ยวเยอะเรื่องยังไงลักษณะการเข้าใกล้ชิดมันไม่ใช่ว่าอยู่ขอก็ต้องเป็นครูที่ใจจริงๆอันนี้บรรดาได้สั่งจะต้องคือมาถือพระพุทธศาสนาแต่เพื่อที่ก่อโกยเพื่อนั่งก็มีได้พระพุทธศาสนาเนี่ยมาถือเพื่อมาสวมมาไอ้นี่ไม่ใส่ที่ใส่ของเขาเพื่อจะเป็นเพื่อก็ไม่ยึดที่ของมีเป็นเป้าหมายในการที่ให้มาดับถือมาสารพัดนอกมาเสียสละในเพียงแค่ท่านต่างๆเพื่อบูชาขึ้นเพื่อพุทธธรรมประสงค์แต่เมื่อหวังจะได้เป็นย่อมเป็นดีนี่แหละพูดกันง่ายธรรมดาเขาได้เข้าใจคิดเรื่อยๆวิเคราะห์ก็ต้องเป็นมากถึงขอว่าจะปฏิบัติเป็นกายว่าจะคิดใจแล้วก็เรียกว่าไม่ได้ถ้าปฏิบัติจะให้วันถึงได้จะได้แชร์ได้เชื่อมนามิคือปฏิบัติถึงจะไม่ได้ทั้งหมดหรือเรียกว่าบูชาจะไม่ได้นามิของทั้งหมดเพื่อปฏิบัติบูชาโดยการฝึกหัดได้แต่งทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจให้ถูกต้องตามแบบวิธีการของตนแต่เดี๋ยววันได้เมื่อเป็นบางขังบางข้าวเย็นๆร้อนๆแต่ท่านนั่งเนี่ยฉะนั้นเป็นใจไม่วิธีการให้แสดงตนหรือยึดถือพระพุทธธรรมประสงค์เป็นหลักแล้วก็พร้อมทั้งการปฏิบัติไปด้วยหลักการมันไม่ได้สมัยต่างพุทธกาลนี่จะยังกันไม่ได้กำลังนี่มาเลยอันนี้ก็เลยว่าไม่ตั้งข้าวยังบรรดาทุกสั่งเพื่อที่จะใหญ่เราจะพูดว่าต้องมีการสอนพี่น้องจะดีแม่ประโยชน์เนี่ยประโยชน์เกิดถึงพอประโยชน์เกิดเรื่องเป็นถึงจะพูดว่าท่านประสงค์มีคำปฏิญาณเป็นที่เขาไปติดต่อพระพุทธธรรมประสงค์จริงๆการเรียนการมาสมัยหลังๆจะต้องใช้มีวิธีการเมืองกันแต่ถือว่าเป็นการรับประทานใจขั้นก้อนรับถึงที่จะตั้งกำมั่งของท่านที่วิจารณ์ยาไปแล้วที่สามขั้นเลยแต่ก็ถึงขอเป็นต้องถึงด้วยการหน้าที่หน้าสามเณรมีสาธุราไปเลยแต่หลักการประเทศปฏิบัติมันจะปฏิบัติกันแบบเดิมโดยมากก็จะชี้แจงเนี่ยบอกวิธีการความข้อจริงมันถ้าเขางดเว้นจากสิ่งที่นอกเหนือไปจากคำสั่งคำสอนของพระคุณโดยได้ถือหลายแบบหลายวิธีการอันนี้เป็นข้อกฎที่เครื่องหมดหรือเป็นข้อห้ามกันมั้งถ้าเขายึดพระพุทธธรรมประสงค์จริงจังเพื่อโดยทุกของเกิดขึ้นในร่างจิตใจของเขาเรื่องงานเดินขึ้นนอกเหนือไปจากเขาไม่ได้ยึดหมายยกตัวอย่างเรื่องลัทธิผู้ถือดีกาจะดีหรือพวกถือเป็นคนเป็นทางเกี่ยวกับเรื่องฐานวิชาจะยังต่ำๆไม่ยังไม่ดีแม้จะมีทางศึกษาเรื่องเป็นทหารยังหมดมาเจริญเกิดที่ข้อมูลท่าหมอเจ้าคอยสารน้ำผู้ถือดีกาไม่เป็นมือเราเพราะพวกเรานี่เป็นผู้เคารพต่อพระพุทธศาสนาถ้าเขาไปยึดถือเขาเป็นเจ้านายแล้วก็ติดกับท่านประสงค์เข้าถึงกันฉะนั้นเป็นว่าให้หามไปกราบไปไหว้ไปเคารพนอบคิดแต่ให้ถึงได้หลายครั้งให้ยึดถือเฉพาะไม่ไปถูกกระทำประสงค์ให้เชื่อให้คิดแต่ให้หมายก็ว่าให้ได้ผลไม่ได้คิดใจถ้าคิดใจไปยึดไปหมายสิ่งนั้นแล้วก็สิ่งนี้ถ้าไม่คิดใจเรียกแยกไปหลายครั้งจะเลื่อนร่วมมาเป็นจุดหรือจุดหนึ่งไปเลยบอกให้มีกำลังเป็นการทำว่าอย่างยึดถือของที่ทำตัวกับตัวเรามาถึงเพื่อตัวเรามาถึงเป็นสูงหัวมั้งไม่มาจะโลกก็มาโลกแต่ว่าเป็นถึงมือจักรวาลแสนเศษจักรวาลถ้าพูดถึงว่าให้พูดของให้ไปย่างกับตัวเองเป็นเจ้าว่าแต่บาเขาจะเรื่องกำลังที่จิตใจเขาเข้ามายึดตัวเขาทำมาถึงการจริงจังเนี่ยผลของการมาเป็นเกิดมาเป็นเกิดเป็นการที่ให้ไร้ขัดตามหลักของด้านปฏิบัติฉะนั้นเป็นจะทำว่าอย่างว่าไม่ว่าจะมีถือเลยเป็นภายนอกเราการนับถือพระพุทธศาสนาในทั้งบรรดาท่านเจ้าตาให้ถือกันมาถึงจะดึกดำบรรหลายท่านถือมาแล้วแต่ว่าจะไม่ได้เข้าถึงหลักเหตุผลโดยมากไม่ติดเตียตามคำบอกเราจังๆหรือข่าวจังๆถึงเขาถือขึ้นเด็กจะยังว่าผู้นั้นผู้นี้บุญเกิดจะหันเดียวกับผู้นี้เกิดจะมี
เดี๋ยวจะนำมันมีเกิดขึ้นถึงมันหลังแกมีเมาหลบไหลอะไรกันไปอะไรกันไม่ได้เรื่องจะต้องอยู่ก็ดีเรื่องเกิดขึ้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะว่าจะหายจากโรคจากไข้หายจากอะไรนี่ไปขาดไปไหลไปคอยหนักหมุกแล้วมันเรื่องอะไรได้สิก็ได้หรอกอันนี้ได้มากแต่ก็ได้คนเข้ามาจิตเลยกันกับตัวของบดีหรือของกรอบแต่เป็นของจริงไม่ใครชอบไม่หมอเราตกความว่าเกี่ยวกับหมอลำมูหมอลำเลี้ยงเป็นมากเนี่ยนั่นนี่ไปเรื่อยไปนะทำเมื่อตีตาจะต้องข้าฝนตกอะไรก็ไม่ว่าหาคนอยู่เงินเนี่ยใจแข็งใจรู้ข่าวพยายามไปเพราะว่าจิตใจไม่เคยส่งไปข้างนอกแต่เลยที่อยู่ในใจด้านข้างนอกไปดูท่าของพระวันนั่นเรื่องของมันนี่เป็นเหตุให้จิตใจพุ่งซ่านน้ำข้ามต้องหน้าต้องหลังโม่จะกันเลยจิตใจเลยอ่ะแต่เลยวุ่นวายเลยเรื่องอารมณ์ต่างๆหาวันที่สงบสงัดได้ง่ายหรือหาวันที่มาเป็นผู้ที่ใจทั้งตนก็ได้แต่เลยเกิดขึ้นในตามอารมณ์ของโลกและตอนนี้คำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์เป็นไปด้วยหลักเหตุผลเป็นมีเมตตากรุณาสงสารแก่บรรดาสัตว์โลกในคนจิตที่มีหน้าปฏิบัติมากกลางที่จะกระทำธรรมะจะเกิดกับอะไรกันยังก็เลยเป็นขั้วที่รับจะทำรับข้อมเป็นว่าไปจะข้อมเป็นจริงและตอนนี้เลยน้อมว่าเป็นเจ้าบรรดาพวกเขาเป็นสาธุท่ายาต่อมาหรือเป็นมรดกตกทอดมาจนถึงพวกเขาผู้ที่เกิดขึ้นภายหลังแต่ว่าบรรดาผู้ที่มาบอกเป็นที่มัดที่ขาดที่ได้อย่างนี้เกิดได้อย่างหัวข้าใช่ไหมก็ให้คุณงามความดีในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยหายไปต้นหาต้นตาหนาโสดเสื่อมเมื่อไปคู่เอาสิ่งที่ว่าดีผลว่าเป็นครูที่อยู่ที่ใจของตนอันนี้ว่าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเขาเรื่องของคนเราจะเกิดขึ้นมาเป็นผู้เป็นคนหรือเป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจครบครันเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นหญิงของเราเนี่ยจะต้องอาศัยอำนาจเป็นผู้เป็นที่ความดีถึงว่าเราสะสมมาแบบบ่ค่าได้กำลังเข้าเลยเป็นเครื่องนำมาสนับสนุนให้พวกเข้าเป็นคนที่สมบูรณ์บริบูรณ์และมีปัญญาเฉลียวฉลาดดูเรื่องของโลกสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติต่างเอาคุณงามความดีทั้งโลกก็เลยทั้งธรรมก็เลยเรียกว่ามีโอกาสเต็มทีหรือไม่เต็มทีอันของเราเนี่ยจะเนื่องมาจากเป็นกุศลที่ความดีเป็นสะสมไว้ทั้งนั้นแต่ว่าโดยมากคนเอาลืมของเก่าเมื่อจะหลงแต่อันไม่ยังโลกปฏิบัติลัทธิประเภทนี้ของไทยเป็นมาจากในเรื่องของพุทธศาสนาเป็นมาอย่างหนึ่งก็เลยทำนิ่งหมดว่าจะพลังงานที่เขาเผยแพร่เมื่อเลยจับไว้กันนั้นอันนี้มันใจกันง่ายๆฉะนั้นรักคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นไปด้วยรักแต่จะทำด้วยรักความจริงจึงคอยถูกปกคุ้มหมู่ห่อมืดมิดมัดแสงเลยไม่เกิดขึ้นเลยทางบรรดาพุทธบริษัทเข้าที่ที่นี่มาสงฆ์ที่กาหรือเรื่องสมาธิบ่ประพฤติปฏิบัติบ่นำธรรมะสมาคมจิตจริงที่น่าให้เกิดขึ้นในตัวของหมู่เฮาอยู่ของเฮาเลยผู้ใดจะไม่ให้เราหรือให้คนเรียนมองเลยมุ่งเลยว่ามีทางอะไรจะไม่ให้เราได้ศาสนาจะเริ่มกันมาจากตัวเฮาศาสนาจะเปลี่ยนกันในเรื่องของเฮาเรื่องคำสั่งคำสอนของพระองค์ยังมีคงที่อยู่ตลอดกาลเป็นเรื่องที่ผู้ปฏิบัติบ่นำไปค้นคว้าหรือไปปฏิบัติให้เกิดขึ้นในจิตใจของตนของอะไรก็ใช่ก็ว่าหมดไปแทนที่ว่าเฮานับถือพระพุทธศาสนาจะได้คุณงามความดีเกิดขึ้นจากการนับถือแต่เรื่องวันนี้อันนี้ก็เรื่องจากเขาว่าถูกต้องถูกหลักของตนดังนั้นวิธีการในขั้นนี้เป็นยังไงกล่าวไว้ในบาลีซึ่งในสวดมันในฟังมันแต่มันเป็นภาษามคธว่ามาพระองค์เวจะนั่งยัตติปปตาในวันนิจารามาสุภาเสดยานิมยุตพยตัสสิตาตามแปลตามภาษาเขาง่ายๆอันนี้เป็นหลักฐานในการที่แสดงเป็นถึงกระใจสารคมนี่เราตามภาษาง่ายๆว่าบรรดามายุทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในโลกหากที่เหตุยังเกิดขึ้นเกี่ยวกับการทุกข์การยากการลำบากจากการกรรมต่างๆรู้ก็จะเหตุต่างๆเกิดขึ้นเกิดไข้เกิดหนาวเกิดมากเกิดที่ร่มที่ตายขึ้นมามักที่วิ่งเต้นไปหาแต่ละนาที่ถึงข้าอาศัยของตน
เดี๋ยวจะไปหาต้นไม้ใหญ่บ้างไปหาหอจะก่อเจ๋อใหญ่บ้างแล้วก็ไปหาผู้ผีปีศาจบ้างไปหาต้นไม้ภูเขาเล่าตาบ้างผีเทวดาผีพุทธาทองแหกผีไข่ผีแสนผีแม่นตาเถ่าเนี่ยก็จะว่าเป็นสัมปติผีในบรรดาที่นี่คือตัววิญญาณลองว่าอยู่ในสถานที่ต่างๆว่าเป็นเช่นนั้นนี่การบนนี่การบนนั่นบนนั่นนี่ละอันท่านประการว่าเป็นเช่นนั้นเป็นจิตสิ่งพระอาศัยของตนแต่ในธรรมะพระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่านี่เป็นเรื่องจังโขจะนั่งเสียมั่งบ่เป็นเช่นนั้นอันเกษมมันดีอย่างดอกเรื่องจังแค่นั้นมุตตะมั่งว่าเป็นเช่นนั้นอันยุโรปอย่างนี้เรื่องจังแค่นั้นมาธรรมะสัพพะทุกขาสมุทติหากบรรดาบุคคลผู้จะได้รับทุกข์ยากลำบากจากกรรมยากที่ทำมาแล้วไปยึดถือสิ่งเราสิ่งที่ทำมาแล้วนี่ว่าเป็นแค่นาทีสิ่งผ้าอาศัยของตนแล้วนี่ถือว่าต้นไปจากทุกข์ทั้งปวงทุกอย่างมันจะต้องเกิดขึ้นที่ตัวเองเพราะว่าเป็นแค่นาทีแน่นอนบรรดาผู้ที่ปีศาจเขาจะเรียกว่ายังว่าเป็นสมาสัมพุทธะบ้านรู้จริงเห็นจริงเรื่องทำทั้งหลายบ่ได้รู้ตามสภาพต้นเป็นจริงไปถือที่ว่าจริงหรือที่ว่าเป็นปฏิบัติก็ดีเราเข้าที่ดีไปจังเลยนี่รักการเป็นนี่ครับถ้ามีสำหรับการนับถือมันจะได้แนะนำบอกกล่าวว่าเดี๋ยวจะไปท่านจะทำมันจากทั้งท่านจากแค่นั่งคาตูหาก็เลยมายึดประพุทธธรรมประสงค์เป็นแค่นะที่เป็นผ้าอาศัยเป็นครูเขาที่เข้าใจเลยนี่แหละที่เป็นใจเพื่อความเกษมเป็นใจเพื่อความเจริญเป็นใจเพื่อความมุ่งมั่นหากนำจิตใจออกมาใส่เครื่องที่น่าเห็นตามสภาพความเป็นจริงตามหลักสัจธรรมนี่คือหูจักทุกข์หลักการหูจักมุ่งเหตุของการที่จะให้เกิดทุกข์หูจักการเสียทำจริงทุกข์ก็นี่ให้ดับไปหายไปนี่ข้อดีรู้แจ้งขึ้นมาแต่เราจนถึงมาสัพพะจิตามาสัพพะจิตาที่เดินไปสู่ความบริสุทธิ์ทุกข์ก่อนและรู้ชัดถึงหลักความเป็นจริงนี่จะมันแค่มาอันที่ถึงข้าอาศัยของบรรดามนุษย์โลกแต่ว่าถึงที่เราโลกเข้ามาโลกเมื่อถึงหมื่นจักรวาลนี่พระพุทธองค์คนเชื่อเชื่อนะยังเป็นที่ประกาศในบรรดาพุทธบริษัททุกคนทุกแห่งอันนี้สำหรับพวกเขาที่น้อมรับพระพุทธธรรมประสงค์มาเป็นศาสนาแล้วแต่แล้วว่าพระพุทธธรรมตามหลักของตนเราจะให้ได้คุณงามความดีเกิดขึ้นแก่ตนได้โดยวิธีใดนี่ก็เป็นปัญหาหรือเป็นข้อคิดอย่างหนึ่งจึงเลยมอบให้แก่บรรดาทุกท่านทุกคนเท่าเมื่ออาสามารถเพื่อจะนำไปคนจิตใจที่น่าใส่เชื่อในจักรวาลมีสีชีวิตของตนว่าเขาจะนำชีวิตเขาไปหอดใส่แก่ใดมุ่มใดในฐานะที่เกิดขึ้นมาเป็นคนในชาติหนึ่งสามารถที่สร้างเอาคุณงามความดีก็ได้สร้างเอาบาปเอากุศลต่างๆกันยังได้เรียกว่าเขามีสิทธิ์เต็มที่ตายมีสิทธิ์ในการกระทำแล้วเขาบ่เห็นบ่ทำก็แสดงว่าเขานอนรับกับผิดอยู่นั่นแหละไอ้เรื่องของมือสิเป็นจำนิสีโทษพระพุทธธรรมประสงค์หรือเป็นนิสีโทษศาสนามันถูกควรหรือบ่ควรต้องจำนิตัวหนึ่งถ้าหากเขาเอามาใส่เพื่อจะไม่ได้คัดของเป็นมันเรื่องคัดของมันคัดของเรื่องของเขาอยู่นี่แหละในด้านธรรมะเป็นก้าวไว้ในการจึงระดับพระนามาเป็นที่ถึงผ้าอาศัยเป็นครูที่มีจิตใจของตนตามหลักของเป็นก้าวไว้ในแบบนี้การเรียนบรรดาทุกท่านทุกคนผู้ที่มีความมุ่งหวังคือความสุขความเจริญในชีวิตของตนที่พยายามหาแก้สารณาที่ถึงภายนอกจนได้แก้กับสมบัติเก่าของเงินทองตัวไปแมนเมื่อในบรรดาที่เป็นเจ้าอุปกรณ์หนึ่งก็แก้ร่างกายของเจ้าของตลอดจนถึงภายนอกอันนี้เป็นสักคนไหนที่น่าเห็นจะเห็นว่าสักจะเป็นปัจจัยเป็นเราใส่ยืดตัวระยะที่ถึงขนาดถ้าหากร่างกายอันนี้มันแก่สภาพไปแล้วของทรัพย์สมบัติทั้งหลายมันก็จะเป็นสมบัติของลูกบริษัทนี้รถยนต์บริษัทได้ขนกันไปมหาสวรรค์มีท่านตะเกียบคนนี้หน่อยนี่หลายก็ต้องมอบไปเป็นสมบัติของโลกอยู่ที่ตลอดไปมันติดแท่งหน่อยนี่หน่อยนี่หลายก็มันได้กระทำนี่รักธรรมดาไม่ใช่เงินสั่นเพราะว่าเป็นสมบัติของโลกเข้ามาเกิดในโลกเขาจะหาได้เขาจะมาหาเอาของไม่ได้เป็นสมบัติของโลกมาหนึ่งเดี๋ยวไปซื้อโลกซื้อว่าโลกเข้ามาโลกหรือไปหมายโลกกลับไปก็ได้ทั้งนั้นมอยเดี๋ยวยิ่งข้าวว่าบนบริษัทได้ผลไปเลยอันนี้ตามหลักต้นเป็นจริงไม่ได้ก็เป็นเรื่องในแบบนี้ฉะนั้นท่านยังไงที่ได้เห็นแค่เพียงว่า
เป็นปัจจัยเครื่องอาศัยอยู่ในระยะไม่ว่าที่เขามีชีวิตอยู่ระยะหนึ่งกันหาชีวิตหาไม่แล้วก็มาซ่อมปัญหาไปแต่บางคนก็ได้นำจิตใจเขาเจ้าของไปยึดทิ้งแล้วนี่จนว่าเกินตัวหรือยิ่งกว่าชีวิตของตนทรัพย์สมบัติเก่าของหรือร่างกายเจ้าของว่าใครสบายเนี่ยเกิดด้วยเป็นใครจะมาเล็กๆน้อยๆบางที่อาจจะกันใจตายก็ได้แต่ละคนทรัพย์สมบัติเก่าของเสียหายเป็นโลกราชต่างๆถูกไฟใหม่คือน้ำพัดไปเนี่ยยังกำลังหรือเขาเสียเขารักเขาปุ่นเขาที่เราของมันเมื่อเสียไปของยังเดียวคิดไปก็พ่อยเสียไปน้ำมัดทั้งตัวเสียไปน้ำกันเกิดเสียอกเสียใจร้อนล้นนักเขาใจได้ผูกข้อตายขาดจะท้องใจยิ่งจะท้องใจยังจะมีบางย่างหน่อยที่เกิดเป็นโรคประสาทเลื่อยเป็นบ้าใบบอดงกเป็นบ้าเป็นใบไปเสียชีวิตที่มนุษย์ธรรมดาเอาไปอันนี้ก็แสดงว่าเอาคิดใจไปยึดของข้างนอกเป็นเหตุให้ทำลายตัวเองเราคันเป็นไปในทำนองนี้อย่าเอามีปัญญาหรือว่าปัญญาดีเลิศโพดหรือที่เป็นยังไงนี่ก็เป็นข้อคิดอีกอันหนึ่งซึ่งผู้ที่เกิดความมัจฉริยะชนิดนี้เนี่ยในทรัพย์สมบัติเก่าของเป็นคนเห็นแก่ตัวจัดจนเกินไปเป็นเหตุให้เดือดร้อนในโลกในสังคมโดยตัวไปก็ได้แก่พวกที่เห็นแก่ตัวจัดจนเกินไปนี่การนำเราเปรียบไว้อันท่านประการแต่ที่ยึดถือยิ่งกว่าที่ยึดตัวของแล้วก็เป็นเหตุทำลายตัวของและทำลายสังคมโดยตัวอันนี้เขาควรเหตุโดยบุคคลเหตุเขาพระองค์ก็ไม่ได้ตั้งไม่ได้สอนในแบบนี้สอนว่าให้มีความรู้คิดในสักว่าเป็นปัจจัยเครื่องอาศัยยุทธระยะหนึ่งสามารถที่จะสงเคราะห์สงหาช่วยเหลือสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลแบบในยุทธระยะไปทำไปไอ้ของมือมันมากที่หลังเข้ามาเกิดเป็นมนุษย์มันจะเคยเกิดขึ้นมาแม่ในร่างกายของเขาเป็นของที่ตัวเขาแท้ๆของขนเล็บปั้นหนังสว่างจนมัดติดตัวในส่วนร่างกายของเขาของเราที่เป็นของหักของแท่งแท้ๆแต่แล้วเมื่อร่างกายเมื่อคิดไปนั่นออกไปแล้วก็ถูกทับผมไม่ได้ท่านหยุดยุ่งสิเพื่อเอาไปน้ำเด็กแต่เห็นกันเป็นชาติที่ผู้เกิดก่อนเข้ากับไปแล้วผู้เกิดหลังกับไปแล้วก็มีหลายเกิดพร้อมกันนี่ก็ไปก่อนเข้าแล้วเราไม่ให้เรายังไปกันอย่างนี่เข้าเห็นชัดเจนแล้วว่าของมือสักแต่ว่าเป็นปัจจัยเครื่องอาศัยตัวอย่างนี้พอเป็นที่พึ่งพาอาศัยในด้านภายนอกส่วนทางในมันอย่างอันนี้เลยแก้ศีลธรรมซึ่งพวกเขาได้นำวิธีการในการที่จะยึดพระพุทธธรรมประสงค์เขาไปเป็นครูจิตใจของเขาหรือเป็นธรรมะหรือเป็นอาหารไปล่อเลี้ยงจิตใจให้เป็นจิตใจที่บริสุทธิ์พุทธของบ่มีสิ่งที่กดดันด้วยพวกที่คนเห็นเป็นจิตใจที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์พุทธของเป็นอิสระเสรีเต็มที่ว่านี่อะไรอันหนึ่งมากดดันอันนี้จะนำบ่ธรรมะคำสั่งคำสอนของตนซึ่งพระพุทธองค์ในพระพุทธเจ้ามาได้รับผลมาแล้วพระเรียเจ้าก็ได้รับผลมาแล้วอันนี้เป็นวินาทีแห่งหลายสารบรรดาทุกท่านทุกคนแต่สถานที่โลกของเขานี่หรือมนุษย์โลกเป็นสถานด้านกลางในการสร้างบุญสร้างกุศลที่ไปเห็นที่วันเดือนว่าอะไรหรอกวันเดือนมันไปวันไปรับผลไปอยู่ในอบายพุ่งขึ้นนรกเสือหรือตัวตายกำหนดพระเรือฉานอันนี้ไปรับผลในข้างที่พอดีในส่วนที่เป็นบาปเป็นอกุศลมาเป็นผู้เป็นคนหนึ่งก็จะว่าเลยมารับผลของการประพฤติปฏิบัติสิ่งทำสิ่งเลยทำมาจะโผล่ได้ชาติไปสวรรค์กามาพยานสวรรค์ทั้ง6ขั้นก็ดีไปพมโลก16ขั้นก็ดีไปรูปภพที่ขั้นก็ดีหรือไปสู่โลกกุศลโลกที่พระนิพพานอันนี้มันผลของการประพฤติปฏิบัติซึ่งมาเกิดในมนุษย์โลกทั้งหมดไปยื่ว่าไปรับผลเลยไม่ได้เห็นไม่ได้ทำไม่ได้สร้างไม่ได้บำรุงผิดมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นจังหวะเป็นผู้ที่มีลาภประการหลายเป็นสถานย่านกลางในการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบาปยื่นลำกันนี้มั้งนี่เป็นค่อนข้างหลายร้อยแท่งสามารถที่จะแยกที่วิญญาณของเราให้ไปเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายได้หมดไปเป็นเทวดาอินทร์ได้หมดไปเป็นพระพุทธเจ้าต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ซะก่อนเห็นมาตามตำนานเพิ่นกล่าวไว้ถึงแม้ว่าสิ่งนี้วาสนาบารมีพอจะได้เป็นพระพุทธเจ้าสามารถเกิดอยู่ในโลกของเขาซะก่อนนี้เป็นที่ราชาราชกุมารตามประวัติเขาคุยกันอยู่เลย
สร้างมาบำเพ็ญอยู่ถ้าจนสุดสามคงคอยได้สำเร็จเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณผู้จะเป็นพระอรหันต์จะมาเกิดได้โลกเป็นคนใช่คนนี้ถ้าว่าเป็นคนให้ก็ได้หรอกสร้างเอามากก็ผลหมดผู้จะเป็นพญาจักรพรรดิที่ราชก็ต้องมาสร้างได้มนุษย์โลกใช่ไหมนี่พระเจ้าเป็นตัวเหตุหรือเหตุใหญ่ที่ในมนุษย์โลกมีร่างกายกับจิตใจมีรูปกับน้ำสองอันเท่านี้แหละนี่สามารถที่สร้างเอาคุณงามความดีก็เลยสร้างเอาของไม่ดีก็เลยอันนี้นี่คือสิ่งดีนี่เอาจักสิ่งดีของเฮาไว้ในการนับถือพระพุทธศาสนาว่าสามารถจะได้ทำได้แต่ว่าเฮาสิได้เชื่อเลยแค่เลยอันนี้ถึงด้วยกับความสามารถศรัทธาความกล้าหาญเดียวของเฮาว่าสิทุ่มเทลงในการประพฤติปฏิบัติพระพุทธศาสนาที่กอบโกยคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาสิได้เชื่อเลยแค่เลยอันนี้ถึงด้วยกับปัญญาความเฉลียวฉลาดของเฮาถ้าบ่เอาก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็บ่ได้ห้ามเพิ่นก็บ่ได้ห้องได้ให้นำเพิ่นก็บ่ได้อัศจรรย์พระพุทธเจ้าเพิ่นมอบให้แล้วเรื่องที่ห้องที่ให้มันเป็นเรื่องของเฮาเองเรื่องที่ว่าดีบ่ดีก็เป็นเรื่องของเฮาเองเพราะว่าเฮาเกิดขึ้นมาเป็นคนมีฐานะพอสิได้นับถือพระพุทธศาสนาประพฤติปฏิบัติได้แล้วเพราะว่าคำสั่งคำสอนของเพิ่นสอนให้คนหรือประพฤติปฏิบัติสอนใช้กายใช้วาจาใช้จิตใจไอ้นี่ร่างกายจิตใจก็แสดงว่าเป็นเครื่องรองรับธรรมะในทั้ง80,000ที่ท่านมาทำมาขันสามารถที่ก่อเกิดคุณงามความดีได้หมดทุกระดับขันว่าจะเรียกชาติชั้นวรรณะที่เป็นโยมก็เป็นฆราวาสญาติโยมเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็สามารถเฮ็ดได้ทำได้แต่ถ้าเข้ามาจากวิธีการปฏิบัติปฏิบัติคือขั้นแบบไหนวิธีอันนี้พระเจ้าพระสงฆ์จึงเป็นแนวหน้าในการปฏิบัติแบบนี้นี่หลายหนหลายแห่งอยู่ที่เกิดทุกวันทุกเมื่อเอาไปศึกษากันเลยว่าจะให้สิ่งดีจะให้สิ่งบุญจะให้สิ่งประโยชน์จะให้สิ่งคุณงามความดีจะให้สิ่งมรรคผลในชาติในงานคนพร้อมที่จะแนะนำให้อยู่แล้วทุกอย่างขอสำคัญว่าเขาอยากว่าปฏิบัติบัดเดี๋ยวเวียนเขาว่าเลยเนี่ยนะไม่พูดเนี่ยนั่นก็ยังไปดีเลยแต่ว่าหมอละโมหันหรือหนังหันหรือมันกันไม่เป็นอย่างนี้นั่นแม้ว่ารู้บอกก็ไปด้วยตอนทำงานขึ้นก็ยังไปคนหลับบนนอนด้วยเลยมือเข้ามาไปแค่งานเหตุการณ์ก็พอเลยมันเป็นเงินมันเขาไปทำที่สีกันตลอดเลยซึ่งพยาเสียหันเถอะเราไปเบิ่งคุยในที่สีเนี่ยแต่เลื่อยผ้ากันเสียกันเสียทองไปต่างโลกให้เขาอยู่สับลงขึ้นลงร้อนเอาน้ำจำปาก็หายเขากินสับเราพื้นไฟอันนี้เกินข้ามไฟอย่างกับเป็นห้องเบิดเขาละมาถึงพยาเสียเอาเงินไปเกิดเราคิดว่าเขาฉลาดหรือคิดว่าเขาจะหนีอันนี้ก็เป็นปัญหาคนจิตวิทยาเราไม่เห็นก็เลยบอกเชื่อแต่ว่าจะได้ยินเสียงห้องไว้หันแรงเสียหรือนี่ว่าเป็นอย่างที่แต่ไปในด้านใต้ซ้ำแล้วมันไงไปอย่างการปล่อยเย็นลงตุกคล้ายๆก็ว่าน้ำใจเขาเอากับน้ำนั่งเดียวกันคล้ายๆกับน้ำธรรมดาที่ไหลลงข้างซ้ำในไว้ปันนั้นทันทีไหลจนสูงเลยเนี่ยโลดแต่ว่ามีสิ่งกดดันไปบ่ได้หรอกฉะนั้นเพิ่นจะว่าให้มีสันติคือความอดทนนี่สติคือความรู้สำหรับจิตตามจิตใจเพื่อเป็นการกดดันจิตใจให้มีความสงบสงบให้รวบรวมกำลังได้พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าวิธีการเมื่อบอกกล่าวไว้หมดเขาอยากปฏิบัติเช่นไรแค่ไรอันนี้ได้ถึงทุกท่านทุกคนอยู่ที่หน้าเอาแล้วก็ในการแนะนำข้าวนี่จะรู้สึกว่ามันจะทำได้น้อยเนาะพอที่วิธีการหลายนี่ก็ว่าตามรักพวงไว้เพื่อฝากฝังพี่น้องบ้านเมืองเฮาถึงนี่ท่านแม่เพื่อเป็นประธานสายน้อมน้อมเป็นจิตไปที่นี่ที่หน้าใส่ควรเราแล้วก็อยู่เป็นการหนึ่งในฐานะเจ้าสมาหรือน้ำมูคณามาพักผ้าอาศัยอยู่ในสถานที่นี้แต่ได้รับความต้อนรับทุกอย่างเท่าที่ได้เห็นกันด้วยดีละในการแสดงออกทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจช่วยเหลือสนับสนุนสามัคคีสมัครสมานกันตามกำลังความสามารถของแต่ละท่านและคนไอ้เรื่องของมันนี่เขาก็คงจะทำดีๆแล้วล่ะการแสดงออกในการกระทำมันนี่ก็เรื่องถึงจิตใจที่กันหมายความว่ามันฉายเงาออกมาจากจิตใจที่นี่การแสดงแบบไหนที่เรียกในก็หมายความว่าใจเป็นคนสร้างกรรมผู้ใดดีก็ดีสมัยก็ขึ้นอยู่กับจิตใจมัด
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะเท่าที่ทุกท่านทุกคนเลยให้ข้อมูลธรรมตามกำลังความสามารถก็ขอให้มีความสุขความเจริญเท่าที่สามารถว่าจะเป็นไปได้ในอีกประการหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นกันในด้านภายนอกก็รู้สึกว่าดีใจร้ายในฐานะที่ได้มาพบปะกันตามธรรมดาถ้าพูดถึงเป็นใจเรื่องย้อนหลังน้อยหนึ่งก็คงจะเป็นวาสนาบารมีเพื่อได้สร้างสมอบรมรวมกันมาจะหลายภพหลายชาติบรรดาพวกเขาจะได้มาพบปะกันในระยะนี้ซึ่งไม่เคยรู้เคยเห็นกันมาก่อนใจแข็งใจเกิดขึ้นจากหนแรงแห้งก็จะมาได้พบปะกันมีความสมัครสมานประสานสามัคคีดีพร้อมกันก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเพื่อได้ร่วมกันกระทำมาก่อนนี่สามารถจะดีใจอย่างหนึ่งแต่จะได้ดีสุดนี่กับบรรดาพระเจ้าประสงค์ถึงนี่สามารถเป็นหัวหน้าหมู่ก็คือขอลำหน้าทุกท่านทุกคนถึงนี่ท่านนายอำเภอนี่คือหัวหน้าในวันพรุ่งนี้ตอนการสังหารเสร็จก็ได้เล่าต่อโมกอยู่ที่โมกนี่แหละขอให้บรรดาทุกท่านทุกคนจงประสบความสุขความเจริญ